ดีค่ะเดี๋ยวแมวปัดเส้นใหญ่ซีอิ๊วนะคะปัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นี่ปลาหมึกปรุงนะคะไข่2 ฟองใส่เทียมเกลือจับแล้วยายจับแล้วหมึกเครื่องไข่2 ฟองเครื่องใหญ่ทำมาน้ำมันหอยทอดขาเขียวซีอิ๊วดำน้ำตาลชูรสเล็กน้อยหอมแล้วนะคะหอมแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะปลาซิวทะเล